จ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ช่วงบ่ายนะคะลมพัดขนาดเลยลุงเสือก็ไปพัฒนาครึ่งวันนะคะมากินข้าวเที่ยง เสร็จก็ดำนาต่อโอ้ยไห้ใหญ่ผลึกผโลกะ40 มัด50 มัดก็บ่อยากพอลมกวมจะพัดขากล่องลมเอาพี่น้องตกคอนเทนเนอร์ละเสร็จเรียบร้อยลมมันแรงล็อกนี่คุณนะเบิ่งน้ำปลาน้ำทะเลแล้วก็จะเหลืออยู่ฝั่งนู้นประมาณ5-6ล็อกนี่แหละพี่น้องแต่ว่าก้าจะไม่พอนะคะกลัวก้าไม่พอเพราะว่ามันขาดเนาะทางขาดก้าข้าวเจ้ามันก็ตายนะเปื่อยลงตายเปื่อยตายหย่อลงเนาะมันเป็นแดงๆแล้วมันก็ตายปีนี้ก้าไม่พอนะปกติทุกปีเหลือเยอะนะคะกล้าไปลุยกันต่อนะกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยนะ
ลมแรงนะคะ FC กลัวขากล้องล้มเนาะอย่างส่วนหนึ่งนะคะเหลือปลาอยู่10 กว่ามัดไม่รู้จะพอหรือเปล่าวันนี้ก็ได้เที่ยวไปถอนกล้านั่นแหละฝั่งห้วยนะคะเพราะว่าเราตกไว้ที่นู่นหมดนะไปถอน1 วันนะคะแล้วก็มาดำคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ